เมนูกุ้งกรอบคั่วพริกขี้หนูสวนใส่แป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดกากโกกิลงในภาชนะตามด้วยน้ำคนผสมให้เข้ากันนำกุ้งลงชุบให้ทั่วทั้งชิ้นจากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ทอดจนสุกแล้วตักขึ้นเตรียมไว้ค่ะใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟพอร้อนใส่กระเทียมสับรากผักชีสับพริกขี้หนูสวนสับและกระเทียมเจียวผัดจนกระทั่งมีกลิ่นหอมปรุงรสด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนและน้ำตาลทรายใส่กุ้งที่ทอดเตรียมไว้และต้นหอมซอยผัดให้เข้ากันปิดไฟแล้วตักใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูกุ้งกรอบคั่วพริกขี้หนูสวน